ดีนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube รถดำซิ่งโซนภาคอีสานนะครับผมไม่ได้มาดูรถดำครับมาดูรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนา SS 300ครับเกี่ยวข้าวดอเหนียวครับสวยงามมากคันนี้งานนี้ได้ดูศักดิ์พัฒนายาวๆครับเพราะว่าเหลืออีกประมาณ2-3 ไฮพี่น้องภาษากลางเขาเรียกอย่างไรเขาไม่เรียกให้หรอกภาษาบ้านเฮาเลยอีก2-3 ไฮครับพี่น้องฟังเข้าใจไหมครับ2-3 ไฮหมายถึงเหลืออีก2 ล็อกครับอีกประมาณ2 นาดูยาวๆเลยครับศักดิ์พัฒนา SS 300สีน้ำเงินครับออกฟ้าสีสวยครับดีไซน์ไม่เหมือนใครศักดิ์พัฒนาคราวที่แล้วก็ดูคูโบต้า DC 70G คราวนี้มาดูศักดิ์บ้างครับเครื่องยนต์ฮีโน่ครับ JO8C โบตัวเดียวน่าจะประมาณ240หรือเปล่า24ได้ครับไม่งั้นก็20แหละประมาณนั้นเดี๋ยวข้าวเหนียวครับปีนี้น้ำเยอะครับน้ำเยอะข้าวเยอะเห็นแวบๆเหมือนมีโบตัวเดียวนะไม่ใช่โบคู่ครับถ้าโบคู่ประมาณ26แล้วก็27นู่นแหละประมาณนั้นอันนี้มีโบตัวเดียวครับน่าจะประมาณไม่20ก็24เลยครับนี่นี่เป็นนาข้างๆบ้านผมนะคนแตกมาดูเต็มเลยครับคนเยอะมากคลิปนี้ผมจะไม่เดินตามนะครับผมจะยืนอยู่ที่เดียวแล้วก็เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่แถวนี้แหละคลิปที่แล้วก็เดินตามอยู่ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกครับเดินแต่ว่าถ้าวิ่งนี่เหนื่อยแน่นอนเอาดูกันยาวๆครับจะไม่พูดเยอะเดี๋ยวหาว่าผมโม้วันนี้หยุดเป็นพิเศษดีมากครับ หยุดโควิด
องสวยงามมากครับนี่ฟางบ้านผมเรียกเสียงไม่แน่ใจครับว่าตัวนี้มันรุ่นกลางหรือรุ่นเล็กไม่น่าใช่รุ่นใหญ่ครับถ้าผมพูดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับมันเหมือนรุ่นกลางมากๆโบเสียงโบแหลมมากครับไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วครับช่วงนี้เดี๋ยวจะเป็นข้าวดอนะถ้าข้าวแบบข้าวใหญ่ก็น่าจะประมาณเดือนท้ายเดือนพฤศจิกายนครับประมาณเกือบธันวานู่นแหละข้าวยังไม่ถึงอุ้มเลยครับโอ้ใกล้แล้วใกล้จะอุ้มหนึ่งแล้วหมดนี่ก็ประมาณอุ้มหนึ่งนะครับ
ร็จแล้วครับปูข้าวเริ่มจะปูนแล้วครับใกล้จะเต็มแล้วประมาณอุ้มกว่าอยู่อุ้มนิดเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วครับนี่รอบนี้ก่อนเสร็จรอบนี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับศักดิ์พัฒนาการเกษตรครับสวัสดีครับ